เรื่องบนดาดฟ้าตาน้องดูมีประกายนะคะคุยเรื่องนี้เอาจริงๆฉันเคยลองที่ดาดฟ้าแต่เป็นดาดฟ้าจอดรถแล้วของพี่มัน3 ชั้นเองแปลว่าเห็นนะไม่เป็นเราข้ามเลยเป็นแม่ชีเราถ้าพูดแม่ชีกูคิดแม่ชีไทยนะไม่ใช่แม่ชีอย่างนั้นถ้าใครด็อกกี้เราจะเป็นฟิลนี้ใช่ไหมแต่มันก็จะมีท่าที่แบบให้เราดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นท่านั้นแหละที่เรารู้สึกว่ายากมากเพราะเราทรงตัวไม่ได้แป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรคะพลาสเตอร์ยาไม่ใช่พี่อันนี้มันคือแผ่นแปะยาคูHello and welcome to I Can Teach วันนี้นะคะเราจะเจอกับคนที่ถ้าเกิดบอกว่าฮอตก็คือฮอตประหลอดแตกถ้าเกิดบอกว่าน่ารักก็คือน่ารักใจละลายเลยเขาคืออดีตเซ็กซ์ครีเอเตอร์น้องตะวันหรือน้องไข่เน่าค่ะฉันได้อยู่กับคนที่จะมาเขย่าเตียงบ้าจะทำอะไรกันแล้วก็ผิดเราจะเย็นก่อนนะคะทำไมชื่อตะวันแล้วก็ไข่เน่ามาจากไหนในตอนนั้นอะมันมีไข่อยู่ในตู้เย็นแล้วอยู่มาประมาณ2 อาทิตย์ได้ละนั่นแหละคือต้นเหตุของชื่อไข่เน่าแป๊บไม่ใช่ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ไม่ใช่ชื่อว่าอยู่แม่ใครว่ามาตั้งลูกตัวเองว่าไข่เน่าเห็นแล้วบอกแล้วเป็นคนขี้อายไปเป็นเซ็กซ์ครีเอเตอร์ได้ยังไงโดยธรรมชาติอะหนูเป็นคนขี้อายไม่ค่อยเรื่องคุยกับใครก่อนแต่ไอเรื่องแบบเป็นเซ็กซ์ครีเอเตอร์อะมันเป็นความชอบของหนูเองเป็นรสนิยมของตัวเองมันก็เป็นความชอบของพี่เหมือนกันนะเฮ้ยไม่ได้อย่าเป็นตะวันมองว่าไอการลงรูปเซ็กซี่อะไรเงี้ยมันคือความอาร์ตมันคือศิลปะเราไม่ได้มองว่ามันคือเรื่องราวของอนาจารแล้วก็ตอนนั้นตะวันไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนเข้ามาดูเราจริงๆค่อยคุยกับแฟนว่าแบบเธอเราก็ลองทำดูถ้าเกิดมันมีคนดูก็ถือว่าเราได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาดูก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ที่ Talk of the Town เรื่องบนดาดฟ้าไม่มันเป็นข้อความอยากรู้อยากลองคือเราอ่ะเป็นมนุษย์ที่เสพโดกินเยอะเกินไปหน่อยเสพอะไรนะการ์ตูนโป๊อ่ะอ๋อโอเคแล้วมันมีโอกาสไหมที่คนอื่นจะเข้ามาหรือมาเห็นได้เฮ้ยมันมีโอกาสนะแต่แบบเราใช้จังหวะชุลมุนไม่ใครวะชุลมุนหรือใครวะมี2 คนคือเซ็กมันก็เล่าร้อนอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ยังเป็นคนอยากลองอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นคนเริ่มเป็นคนลุกก่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วตาน้องดูมีประกายนะคะคุยเรื่องนี้แล้วดูแบบมีความสุขจังเลยเอาจริงๆฉันเคยลองที่ดาดฟ้าแต่เป็นดาดฟ้าจอดรถแล้วของพี่มัน3 ชั้นเองแปลว่าเห็นนะไม่แต่เป็นความสนุกไงเป็นความตื่นเต้นไงไอ้ดาดฟ้านี่คือแบบทำกัน2 คนไม่ได้มีการตั้งกล้องอันนั้นเป็นแบบแค่การแบบเป็นเซ็กปกติเซ็กปกติส่วนแบบที่มันแมสขึ้นมามันเป็นเพราะว่าเหมือนจะเป็นชุดนักศึกษามั้งแล้วมันมีคนแบบดูดคลิปไปลงตามโซเชียลทำให้คนรู้จักเราแบบตอนนั้นแบบคลิปเต็มหน้า TikTok มาหมดเลื่อนไปไหนก็เจอแต่หน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรานี่ถือเป็นคนHigh Sex Drive ไหมใช่ค่ะเป็นคน High Sex Drive เลยคิดเรื่องเซ็กบ่อยแค่ไหนสมมติใน1 วันน่ะตอนไปเรื่อยอะแล้วเราคิดว่าเรามีเซ็กในวันหนึ่งอะมีมากสุดเท่าไหร่กี่ครั้งที่เคยมีมากสุดกับแฟนอะคือ5 ครั้งแฟนมาตัวรีบอย่างเงี้ยพอมีเซ็กวัยเนี้ยแล้วเห็นว่าเป็นคนที่ชอบมาโชคิสอธิบายมาโชคิสก่อนมาโชคิสคืออะไรความรุนแรงมีการบีบคอมีการแบบตีก้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแอดวานซ์หน่อยมีการแบบใช้น้ำตาเทียนใช้แส้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่คือตะวันก็แค่แบบเซิร์ฟแต่วันพี่ไม่เชื่อมันก็แค่บีบคอตีนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เหมือนกับน้องอยากจะบีบคอพี่ใช่ไหมเมื่อกี้ขอนิดนึงเมื่อกี้คือพี่อย่างนี้แล้วมือเขาไม่ถึงจะคอคุยแล้วก็แบบว่าแป๊บนะมันก็จะเป็นแบบฟิลแบบเหมือนบิวกันอะไรอย่างงี้โซฮอตเนาะพี่ก็ชอบเหมือนกันก้นต้องตีแรงแค่ไหนตีหมอนตัวนี้ให้ดูดิมันขึ้นอยู่กับความหมั่นเคี้ยวของเขาด้วยว่าเขาหมั่นเคี้ยวเรามากแค่ไหนถ้าเกิดเขาสมมติว่าเขาไม่อยากหมั่นเคี้ยวแต่เราอยากให้เขาหมั่นเคี้ยวอะเราก็อย่างนี้เลยเหรอไม่ใช่แล้วว่าคุยกับแฟนคุยยังไงเหมือนกับว่าบอกความชอบของเราอย่างเงี้ยเราคุยกันตั้งแต่แรกมาโซคิดนิดนึงนะเธอโอเคไหมแบบเธอลองบีบคอเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีกระดาษที่น่ารักอะเหมือนกับว่าไปกินข้าวกันไหมเธอลองบีบคอเขาไหมคือของฉันจะเป็นอีกฟิลนึงไงอาจจะเป็นฟิลฝรั่งกันนะเชิญมีเด็ดอย่างนี้เธอบีบคอเขาไหมใส่ชุดคอสตูมเปลี่ยนเป็นคนละคนบางทีมันบิวบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเคยเป็นอะไรบ้างน่าจะเป็นหลายอาชีพแล้วใช่ไหมแอร์โฮสเตสเธอก็น่าจะเคยเป็นป่ะไม่เป็นเราข้ามเลยเป็นแม่ชีเรามันเป็นแบบแม่ชีแบบคอสเพย์อะทุกคนมันเป็นฮอตนันมันคือนันเธอพูดแม่ชีกูคิดแม่ชีไทยนะไม่ใช่แม่ชีอย่างนั้นพี่ก็โกนหัวแม่ชีไทยนะตอนที่เราใส่คอสตูมเป็นแม่ชีหัวเราเป็นผีไม่หรือเป็นบาทหลวงฟิลไถ่บาปบอกว่าคนมาไถ่บาปโอเคตลกเลยนะอย่านะ
อย่าทำอะไรได้ไอ้เจ้าปีศาจร้ายอย่างเงี้ยคอมเมนต์ได้นะคะรู้ว่าอยากคอมเมนต์ตอนนี้คันมือเลยแบบว่ายังไม่ต้องรอจบคลิปกันเราจะแบบว่าช็อกกันอยู่ใส่คอสตูมแม่ชีแล้วก็ใส่มาแล้วเราเป็นคนครีเอทเซ็กซ์แบบว่าเซ็กซ์ครีเอเตอร์เราก็เป็นมาแล้วแต่เราไม่ชอบดูหนังโป๊ ตะวันไม่ชอบดูหนังโป๊เพราะว่าเราไม่ได้ชอบดูของคนอื่นคือเราดูแบบหุ่นสาวๆเฉยๆเราแบบไม่ได้แบบดูด้วยความแบบเซ็กชวลแบบโอ๊ยฉันอยากจะมีเซ็กอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำเองเราดูของเราเองไหมเคยดูเองแล้วรู้สึกแบบ turn on เองไหมว่าอุ้ยนี่เซ็กของเรากับแฟ คือน เราเป็นเซ็กซี่อย่างเงี้ยหรอ เออ มันก็มีความรู้สึกที่แบบพอดูรูปตัวเองหรือคลิปตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันฮอตจังวะทำไมเราทำอะไรลามกจังอะไรอย่างเงี้ย มันจะพูดเรื่องทั่วไปแล้วร้านกินข้าวอ่ะเฮ้ยทำไมมันลามกจังเฮ้ยทำไมเรามันฮอตอย่างเงี้ยแบบ ตะวันคิดว่ามันอยู่ที่กาลเทศะมากกว่าว่าเราคุยกันที่ไหนเข้าไปในวงการของ OnlyFans ได้ยังไงทำไมต้องเป็น OnlyFans ไปเห็นเพจหนึ่งเขาลงว่ามีนางแบบสาวรัสเซียทำ OnlyFans นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตะวันก็เอามาบอกแฟนว่าเอ้ยเนี่ยมันมีแพลตฟอร์มนี้นะลองทำไหมเนี่ยแหละทุกอย่างมันเริ่มที่หนูเองอะทุกคน มันเขินไหมตอนถ่ายอ่ะมันเป็นยังไงคือตั้งกล้องเองอย่างนี้หรอ เราตั้งกล้องเองมันเขินนะมันแบบเฮ้ยเราทำอะไรอย่างนี้เหรอเนี่ยแต่คือเราจังหวะนั้นมันไม่ได้สนใจกล้องมากขนาดนั้นเพราะเราสนใจแฟนเรามากกว่า พอเราต้องมาตัดเองอ่ะมันเป็นฟิลเหมือนพี่ถ่ายคอนเทนต์แล้วพี่ต้องมาตัดเองมาดูแต่ละมุมไหมต้องซูมอะไรไหมหรือเป็นไงส่วนใหญ่คลิปตะวันไม่ค่อยได้ตัดอะไรเยอะเพราะว่ามันคือการ make love ความรักกับเซ็กที่เกิดจากความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ว่าเพื่อนอยู่ไปดูเซ็กอยู่ไหมเพื่อนอะเห็นจากการที่มันหลุดไปในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาถามว่าเฮ้ยมึงโอเคหรือเปล่าคือมันมีคลิปมึงนะไม่ได้รู้สึกรังเกียจเราแต่ถามว่าเราเป็นยังไงอะรู้สึกยังไงรู้สึกแย่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าถ้าเกิดเพื่อนไปดูคลิปเราแล้วช่วยตัวเองเรารู้สึกแปลกไหมอันนี้ก็แปลกแต่ก็ไม่ต้องมาเล่าให้ฟังก็ได้โอเคก็คือไปทำได้เลยไม่ต้องบอกไม่อยากรู้ท่ายากที่สุดของตะวันคืออะไรถ้าใครด็อกกี้เราจะเป็นฟิลนี้ใช่ไหมแต่มันก็จะมีท่าที่แบบให้เราดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นท่านั้นแหละที่ตะวันรู้สึกว่ายากมากเพราะเราทรงตัวไม่ได้แป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรคะพลาสเตอร์ยาไม่ใช่พี่อันเนี้ยมันคือแผ่นแปะยาคุมแบบกันท้อง ขอคุยเรื่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวนะแล้วอธิบายท่าให้เสร็จท่าอย่างนี้เขาก็อยู่ข้างหลังเราแล้วเขาก็ดึงแขนเราอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละคิดว่าตัวเองอยู่นานโดยไม่มีเซ็กกี่วันที่สุดอยู่ได้ถ้าเกิดมีคนจ้างให้บอกว่าห้ามมีเซ็กเฮ้ยก่อนจะมีเซ็กครั้งแรกอ่ะเราก็ใช้ชีวิตมาโดยเป็นการไม่ทำทุกคนพี่โกงไม่ทำโอ้โหได้วันละเท่าไหร่อ่ะ business woman นะคะไม่เป็นไรไม่ถามแล้วน่าจะอยู่ได้3 ชั่วโมงนี่คืออะไรมันคือแผ่นแปะแบบกันป่องอ่ะพี่ติช่านี่หนูมีด้วยนะนี่คือแผ่นแปะที่มันมีฮอร์โมนออกมาที่ทำให้เราไม่ตั้งครรภ์พูดง่ายประสิทธิภาพมันเท่ากับยาคุมแบบทั่วไปเลยหรือเปล่าใช่ตอนแรกตะวันก็สงสัยมากด้วยความสงสัยตรงเนี้ยตะวันก็เลยไปหาอินเสิร์ตเนาะแล้วก็เจอเป็นคลิปคุณหมอคนนึงเขาแบบแนะนำว่ามันมีแผ่นแปะกันป่องตัวนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ง่ายกว่ายาคุมทั่วไปไงถ้าเกิดเปรียบเทียบกันอะยาคุมแบบเม็ดเนาะมันจะมีข้อเสียแบบว่าเราจะต้องมาจับเวลากินว่าเราจะต้องกินตอน3 ทุ่มนะห้ามเคลื่อนถ้าเคลื่อนปุ๊บประสิทธิภาพของยามันก็จะลดลงด้วยฮอร์โมนของเราอะเนาะพอกินยาคุมปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นกราฟข้างบนอย่างงี้ใช่ไหมพอยามันก็จะค่อยๆลดลงแล้วเราก็จะแบบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะเราจะสวิงมากๆสมมติว่าถ้าเกิดเรื่องกินกับไม่กินมันจะมีความรุดขึ้นไปแต่นี่คือแปะมันจะค่อยๆเป็นกราฟที่ค่อนข้างสมูทเราจะไม่มีอารมณ์สวิงอะทุกคนแค่เราเป็นเมนอะฮอร์โมนเราก็สามารถขึ้นลงแล้วมันเปลี่ยนอารมณ์เราได้พี่จะมีเซ็กพรุ่งนี้พี่สามารถแปะได้วันนี้เลยหรือมันต้องแปะยังไงถ้าเกิดเราไปทำคอนเทนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกเลยก็คือพอแปะปุ๊บเนี่ยเราต้องรอแบบประมาณ7 วันเนาะใช้การคุมกำเนิดอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยนะคะแต่พอเดือนถัดๆไปเนี่ยไม่ต้องรอแล้วนะทุกคนสามารถใช้ต่อได้เลยนี่คือหมายถึงว่าครั้งแรกในชีวิตที่ใช้นะแปะไปใช่7 วันมันถึงได้มีประสิทธิภาพคืออันเนี้ยมันเป็นความให้ make sure จริงๆไงคือจริงๆใช่ว่าวัน2 วันแรกมันก็เริ่มมีประสิทธิภาพแล้วแต่เพื่อชัวร์เขาเลยบอกว่า7 วันอยู่รอไปหลังจากวันที่7มันควรจะเซฟแล้วคือยิ่งผู้หญิงเรามีช้อยส์มากขึ้นมันก็ยิ่งดีต่อตัวเราว่าเฮ้ยสำหรับใครที่สะดวกแบบนี้หรือแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นแผ่นแปะนะทุกคนแผ่นซิลิโคนที่จะปล่อยฮอร์โมนออกมา stable สมมติเราไปว่ายน้ำแล้วแบบเราว่ายท่านางเงือกที่มัน advanced มากๆแล้วมันหลุดไปมันทำยังไงทุกคนต้องรีบแปะแผ่นใหม่แบบทันทีเลยนะคะเพื่อที่แบบให้ยามันมีประสิทธิภาพเนาะพยายามให้ไม่เกิน1 วันทุกคนเพราะว่าถ้าเกิน1 วันแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของยามันก็จะลดลงถ้ามันเกิน1 วันแล้วเนี่ยก็ต้องเว้น7 วันใหม่ก็เป็นการจำง่ายเหมือนกันนะคือจริงๆแล้วคือข้อมูลเนี่ยมันมีเพิ่มเติมมาให้แปะตรงไหนได้ใต้ท้องแขนตรงแขนตรงหน้าท้องหรือว่าบิกินี่ไลน์ก็ได้ค่ะทุกคนพี่เป็นสายแต่งตัวน้อยชิ้นนะคะถ้าเกิดสมมติว่าพี่แต่งตัวโป๊อย่างเงี้ยแล้วพี่สามารถตัดแบบครึ่งนึงตรงนี้ครึ่งนึงตรงนี้ได้ไหมหรือมันเป็นยังไงคะมันเวิร์กยังไงไม่ได้นะพี่ติช่าคือ1 แผ่นอะประสิทธิภาพของยามันก็จะอยู่เต็มแผ่นนั้นใช่ไหมพอตัดปุ๊บอะเหมือนยามันก็หายไปครึ่งนึงอะเพราะฉะนั้นไม่ควรมากๆสมมติวันนึงอยากมีลูก
หยุดกินแล้วมันจะมีลูกยากไหมแผ่นแปะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าพอแบบเลิกใช้อะก็สามารถกลับมามีบุตรได้เลยนะคะทุกคนมันไม่ต้องแบบทิ้งระยะเวลานานเหมือนแบบพวกขีดหรือฝังยาคุมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ก็คือแบบประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์ก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้เหมือนเดิมค่ะคือตัวนี้ด้วยความที่แผ่นแปะมันจะออกฤทธิ์ค่อยๆออกใช่ไหมพอเราเอาแผ่นแปะออกปุ๊บมันก็ยังจะมีฮอร์โมนบางอย่างอยู่แต่ว่ามันจะหมดไปเร็วการที่ฮอร์โมนหมดเร็วเท่าไหร่แปลว่าเราก็จะมีโอกาสตั้งครรภ์ได้เร็วมากเท่านั้นที่เราเลือกมาเป็นแผ่นแปะนี้เพราะว่าเราขี้เกียจจำกับการสมมติกินยาคุมอะไรอย่างนี้คือตะวันอะลองมาหลายวิธีแล้วแต่ละอันอะมันมี side effect เยอะอย่างตัวแบบกินยาคุมอะไรอย่างเงี้ยตะวันอะเมายาคุมเลยทุกคนพอกินแล้วมันแบบเวียนหัวดูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบฉีดยาคุมแล้วสิวเห่ออะไรอย่างเงี้ยใครที่ใช้เมธอดอื่นอยู่หรือว่าแบบอื่นอยู่แล้วมีปัญหาก็อาจจะได้มาลองตัวนี้ได้ก็ได้ในเจอร์นี่ของผู้หญิงทุกคนมันไม่เหมือนกันเนาะคือบางคนอาจจะแบบมีปัญหาตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าเอ๊ะเฮ้ยฉันก็อยากคุมนะแต่ฉันก็มีสิวหรือว่าฉันก็อยากคุมนะหรือว่ามีปัญหาเรื่องไม่มีน้ำหล่อลื่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเรียกว่ามันมีอีกเวนึงเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนยังไม่ได้รู้จักสิ่งนี้ซึ่งชารู้จักแล้วฉันรู้สึกว่าชอบที่มันมีช้อยส์ให้ผู้หญิงได้เลือกว่าอะไรที่เหมาะกับเขาที่สุดถ้าเกิดอยู่ใช้แผ่นแปะเนี่ยแปลว่าตอนที่อยู่ทำคอนเทนต์กับแฟนกำลังอาฮัมอยู่ก็คือสด basically ถูกก็ใช้เป็นตัวแผ่นแปะอันนี้นี่แหละค่ะที่แบบช่วยเซฟให้ตะวันมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ไม่มีเบบีนะคะพี่โอเคแล้วก็มีอีกเรื่องนึงพี่ติชาคือเพื่อนหนูมันจะเป็นแบบสายดื่มสายดิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนมันก็แบบกินยาคุมก่อนจะออกไปแบบไปเที่ยวอะไรของมันอะแล้วมันก็จะมีโมเมนต์ที่แบบเมาอะแล้วก็อ้วกอะก็ไม่รู้ว่าแบบไอ้ที่กินเข้าไปอะยังอยู่หรือเปล่ามันก็แบบเครียดอะแบบมึงกูจะต้องเริ่มกินแผงใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นลองแบบแนะนำเป็นตัวแผ่นแปะกันป่องไหมแบบลองใช้ตัวนี้สิไม่ต้องมาคอยจำหรือว่าแบบกลัวว่าจะตัวเองจะอ้วกออกมาหรือเปล่าอะไรคือต่อให้อ้วกแต่แค่ไหนมันก็ยังดูแลอยู่ใช่มันก็ยังอยู่กับเราอ่ะพี่เคยได้ยินมาว่าตะวันเนี่ยเคยโดนคุกคามด้วยเขาอะมาบิดประตูห้องตะวันแบบก็แกอะคือตะวันไม่รู้นะว่าเขาบิดประตูห้องผิดหรือเปล่าหรือเขารู้ว่ามันคือไข่เน่าห้องเนี้ยอะไรเงี้ยตะวันอะโดนคุกคามมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีใครรู้จักตะวันเลยมีคนแบบส่งรูปปิกาจูให้ตะวันตั้งแต่ตะวันเรียนใช่เราเลยนะไม่ต้องตอบเพราะว่าตอบมันยิ่งชอบความสนใจต่อให้เป็นความเกลียดมันยังชอบเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดใครเห็นรูปปิกาจูแล้วไม่อยากได้อีกนะอย่าตอบมันมีเรื่องนึงอันนี้แบบหนูโคตรกลัวเลยคือหนูเดินลงไปซื้อยาข้างล่างแล้วมันจะมีฟิลแบบชายชะกันกลุ่มนึงพอเขาเห็นเราปุ๊บเขาแบบยืนตะโกนกันแบบน้องไข่น้องไข่ก็ได้เสียงผู้ชายแบบเสียงใหญ่ๆอ่ะพอมันพูดถึงการ harass ทุกคนมันคือความรู้สึกเนาะคือบางอย่างมันเอาเส้นมาตรงๆได้ว่าเอ้าก็ไม่ได้ไปแตะนี่ไม่ harass แค่ยูเรียกชื่อตะโกนมาแล้วทำให้เขากลัวเพราะมันมีหลายคนที่มาขอถ่ายรูปแล้วได้อยู่ใกล้กันอันนั้นอาจจะไม่ได้ harass เพราะว่าเราได้ขออนุญาตกันแล้วอันนั้นเองจะโอเคกว่า Fun fact Sexual harassment มีรูปแบบไหนบ้าง หลักๆ มี 2 รูปแบบ 1. คือผ่านทางคำพูดและการสื่อสาร เช่น การผิวปากวิดวิว การส่งข้อความซ้ำๆเพื่อขอนัดเจอ การส่งภาพ วิดีโอ และเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาทางเพศให้กับอีกฝ่าย การพูด dirty joke หรือมุกตลกทางเพศ อีกทั้งยังรวมถึงการตื้อขอเบอร์ ขอ IG หรือขอคอนแทคอื่นๆ แม้อีกฝ่ายจะปฏิเสธไปแล้วก็ตาม ส่วน sexual harassment อีกรูปแบบคือรูปแบบทางกาย เช่น การมาแตะต้องร่างกายโดยที่ไม่ได้รับการอนุญาต การสตอกเดินตามเหยื่อไปยังที่ต่างๆ รวมถึงการบีบบังคับให้อีกฝ่ายยินยอมการถูกคุกคามทางเพศโดยใช้หน้าที่การงานผลการเลี้ยงชื่อเสียงหรือผลประโยชน์อื่นๆมาข่มขู่ค่ะขายเซอร์วิสคืออะไรคะมันก็จะมีคนรีเควสว่าแบบทำเป็นชุดนี้ได้ไหมทำท่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรีเควสมาพร้อมกับให้แบบทิปนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เป็นการรีเควสเห็นว่าบางคนอะเซอร์วิสได้โคตรเยอะเลยส่วนใหญ่แล้วเขาแบบรีเควสแล้วเขาแบบเนี่ยลงในแอคหลักได้เลยนะไม่ต้องส่งให้เราส่วนตัวก็คือแต่บางคนเขาจะไปแบบเรารีเควสนะให้เราแค่คนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยห้ามให้คนอื่นตัวอย่างที่แบบถ่ายเซอร์วิสมีอะไรบ้างใส่เดี่ยวกางเกงขาสั้นเขาบอกขอแบบสกอยอะน้อง แล้วมีแบบขอชุดอื่นอะไรไหมน่าจะเป็นชุดแม่วัวค่ะแบบอยากได้แบบ What theขอบคุณพระเจ้าที่ฉันไม่ได้ทำ OnlyFans เพราะว่าแม่งเควสชุดแม่วัวมาปัจจุบันเห็นว่าผันตัวเป็นสตรีมเมอร์แฟนตะวันอะลองให้ตะวันเล่นเกมแล้วตัดคลิปลง YouTube เฉยๆแล้วมันแง่ก็เลยแบบเอาทำก็ได้โลกของสตรีมอะมันมีอะไรที่กว้างมากใช่เรียนวาดรูปคือมาเรียนครั้งแรกไม่เคยวาดคนก็ดูได้แต่ว่าเราแค่ต้องเป็นเรื่องราว storytelling ได้คนที่มาดูตะวันอะส่วนใหญ่จะเป็นดูความโกงของตะวันความไม่เก่งของตะวันนี่แหละคือตะวันอะแม่งสู้ใครไม่ได้ต่อให้สตรีมมา2 ปีแล้วหนูก็ยังไม่ได้แล้วถ้าเกิดมาเป็นสตรีมเมอร์อะมันไม่สามารถทำเซ็กซ์ครีเอเตอร์ต่อไปได้หรอหรือว่าเราไม่ได้มีแพชชั่นตรงนั้นแล้วหรือเป็นยังไงคะเพราะอะไรอะตะวันอะวางมือจากตรงนี้แล้วเพราะมันมีปัญหาเรื่องกฎหมายไว้ทุกคนมันไม่สามารถทำต่อได้จริงๆ
ถ้าเกิดว่าตะวันทำอีกครั้งหนึ่งอะตะวันโดนหิ้วเข้าสังเตนะคะพี่ อยากรู้ว่าแฟนๆมาจาก OnlyFans มาเป็นแฟนคลับในสตรีมของเราไหม ก็มีคนที่แบบว่าชอบเพราะเราเป็นเราอะเขาก็ตามตั้งแต่แบบทำ OnlyFans มาจนถึงทุกวันนี้ก็มีบางคนที่แบบเป็นแฟนคลับจากการสตรีมเกมอะไรเงี้ยก็มีค่ะเพราะว่าตะวันก็มีงานแบบถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอ้ยเนี่ยเห็นน้องครั้งแรกจาก MV ก็เลยมาตามน้องอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะค่ะ มันมีคนมาทักอะไรเราแปลกๆไหมหรือว่าเรามีวิธีการจัดการกับสิ่งนี้ยังไงถ้าเกิดมันมี บางทีตะวันสตรีมอยู่ใช่ไหมทุกคนก็จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยกลับไปทำแบบเดิมเถอะแบบเนี้ยไม่รุ่งอะไรอย่างเงี้ยตะวันก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมึงเป็นใครวะมาสั่งกูเนี่ยมันเป็นชีวิตเราอะเราอยากทำอะไรก็ได้อะเราก็แบบมึงพูดอะไรออกมารู้ป่ะถ้าเกิดกูทำอีกกูโดนหิ้วเข้าสังเตอะ เราสกิปเลยไหมหรือว่ามันมีการบล็อกมันทำอะไรได้บ้างในฐานะสตรีมเมอร์หรือแค่ต้องอ่านคอมเมนต์อื่นนะพี่อยากรู้อะ มันก็จะมีวิธีการรับมือหลายแบบ ตั้งแต่เมินไปแบบไม่อะไรไม่ใส่ใจพวกนั้นกับ2คืออธิบายดีๆ3อันนี้ที่ตะวันทำเองนะก็คือปักหมุดคอมเมนต์เขาให้ทุกคนประชาทันด่าเขาเลย คิดว่า OnlyFans มันทำให้คนอยากนอกใจกันมากขึ้นไหม ตะวันว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะ อืม คืออย่างคู่ของตะวันเนี้ยมันคือการเมคเลิฟของหนูกับแฟนเนาะ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเซ็กครีเอเตอร์เนี่ยมันจะต้องมีอะไรกับใครได้หลายคน ไปมีอะไรกับผู้ชายคนนู้นคนนี้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ ตอนนี้เราเป็นเซ็กชวลเตอร์เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง มันมีคนแบบที่เข้ามาหวังผลประโยชน์กับเราจริงๆอ่ะ มีกระแสปุ๊บแบบจากที่ไม่เคยคุยกันเลยในชีวิตเนี้ยอยู่ๆก็มาทำความรู้จักกับเราแล้วพอกระแสเราหายไปอ่ะ มันก็หายไปตามแบบกระแสของเราเหมือนกันอ่ะ มีคนทักหาตะวันเยอะมากแบบอย่างน้อยๆอ่ะก็มี DM มาหาตะวันอ่ะไม่ต่ำกว่า100ต่อวัน อยากรู้ความฝันเลย ถ้าเกิดไม่ทำที่ตัวเองทำในวันนี้ก็ได้ไม่เป็นเซ็กชวลเตอร์ไม่เป็นสตรีมเมอร์ความฝันถ้าเกิดแบบไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะพูดอะไรออกมา อยากเป็นอะไรอยากทำอะไร อยากเป็นคนรวยอยากเป็นคนรวยตะวันอยากเป็นคนรวยค่ะทุกคนแล้วถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงนะคะตะวันไม่ขอเกิดเป็นคนตะวันอยากเกิดเป็นแมวบ้านคนรวย ถ้าเกิดไม่ได้เป็นแมวเป็นอะไรอีกได้ไหม เป็นหมาได้ไหม เป็นพี่หมายถึงมนุษย์พี่เขาสร้างขอบเขตปกติพี่ถามความฝันคนพี่จะไม่ค่อยตั้งขอบเขตให้เขาเท่าไหร่ความผิดพี่เอง ถ้าเกิดอยู่ต้องเป็นมนุษย์ ตะวันแทบจะไม่ได้มีความฝันที่ตายตัวคือตะวันอยากทำอะไรไปเรื่อยอะทุกคนทำคาเฟ่ไหมทำคาเฟ่ที่แบบมีร้านเสื้อผ้าด้านบนแล้วให้ทุกคนเช่าชุดมาถ่ายรูปในคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย คือคนเราเนาะเหมือนกับว่าในปีนี้อาจจะมีความอยากนี้ปีหน้าใครจะไปรู้อยู่ๆวันหนึ่งจะมาเขียนหนังสือก็ไม่รู้ตอนเป็นเซ็กครีเอเตอร์รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนี้ไหม ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเรื่องของความสัมพันธ์ในชีวิตมากกว่าว่าเอ้ยมีคนเข้าหาเราเพราะประโยชน์ส่วนตัวอะไรเงี้ยใครที่เป็นเพื่อนของเราจริงๆใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้มองว่าเราเป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย ก่อนจากกันไปนะคะมีเมสเสจฝากหาสาวๆไหมคะ อาจจะไม่ใช่แค่สาวๆนะคะอยากให้ทุกคนอ่ะใช้ชีวิตของตัวเองให้แบบเต็มที่เลยนะแค่ทุกคนทำในขอบเขตของตัวเองที่มันไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะเอ้ยพูดถึงดูแลตัวเองแล้วมันจะมีวันที่เป็นเทศกาลคอแดงก็ อะไร วัน เช่นกับคอแดงคืออะไร วันลอยกระทงวันที่ทุกคนแบบหาวิธีดูแลตัวเองที่ดีที่สุดที่เหมาะกับตัวเองเนาะแล้วก็อยากให้แผ่นแปะกันป่องเนี่ยก็เป็นอีกช้อยหนึ่งที่ทุกคนมาแบบช่วยดูแลตัวเองแล้วกันนะคะ โอเคค่ะแล้วฝากผลงานด้วย ผลการตอนนี้นะคะก็จะเป็นสตรีมเกมเนาะก็สามารถไปดูได้ที่ TikTok นะคะ @kinao.a นะคะ ค่ะฝากไปติดตามน้องด้วยนะคะแล้ววันนี้ทุกคนคือทุกคนที่จะชวนมาในรายการอ่ะมันมีความหลากหลาย มีข้อมูลของตัวเองมีความแบบเป็นของตัวของตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยคอมมูนิตี้ของพี่น่ารักมากคนที่คอมเมนต์ส่วนมากจะอยู่ใน respectful manner เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากให้แชร์กันเยอะๆคอมเมนต์กันเยอะๆแล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะเจอกัน next time บาย พี่มีคำถามถ้าเกิดคนอยากดูสตรีมเกมเราแล้วเขาขอบอกว่าขอใส่ชุดแม่วัวอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วเขาให้ของขวัญพิเศษอย่างเงี้ยทำไหมคุณเคยใช่ปะ เป็นสิ่งที่แพงที่สุดใน TikTok เพราะว่ามันจะชอบมีคนเข้ามาแบบเฮ้ยที่เต้นหน่อยครับหนูก็จะบอกส่งปลาวาฬตัวที่ใหญ่ที่สุดใน TikTok มา โอเค มันก็จะมี request แบบนั้นก็ไปดูได้ไม่จริงๆอะเขา request ได้นะ แต่มันก็จะมีการแลกเปลี่ยนไง ใช่ มีส่งปลาวานมา ฉันไม่เคยได้ปลาวานเลยอะ เป็นคนที่ทำอะไรด้วยแบบเงิน เงินเท่านั้น ก็อยากเป็นแมวในบ้านเศรษฐี พวกเราก็ทำให้ตัวเองเป็นเศรษฐีไปก่อนตอนนี้